ลึกหน่อยฉันดึงไม่ถึงโอ้ตัวเข้าไปครับตัวเข้าไปโอ้จะเป่าเทไปแล้วครับโอ้โหโอ้ไก่ก็มาครับเฮ้ยเซเลนเฮดอะมาพร้อมกับสกิบิดี้เลยทุกคนนี่ก็ลูกไปแล้วไอ้เซเลนเฮดไปแล้วอยู่ไหนอะเฮ้ยไม่เห็นเลยอะโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่ที่สวนสัตว์นี้ตอนเด็กๆผมเคยมา โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เทศบาลนครปฐมครับนี่เดี๋ยวนี้เราจะพาไปทัวร์ที่นี่ครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับดูหูแล้วก็ดูเขามันดิสวัสดีเจ้าแพะเฮ้ยตรงนู้นก็มีแพะลูกไปดูโอ้โหอันนี้เพียบเลยอะแพะเพียบเลยโอ้โหอันนี้กวางตัวใหญ่โอ้โหมันหันมามองครับสวัสดีเราชื่อเจ้าเปานะโอ้อันนี้เป็นกวางตัวผู้ครับเพื่อนๆแล้วตัวใหญ่มากครับโอ้ยมันกินน้ำอยู่ครับเพื่อนๆโอ้ตัวใหญ่มากอ่ะว้าวพอเล้าถัดไปเป็นตัวอะไรอะเจ้าเปาโอ้มีกะไม่ใช่เล้าไก่อันนี้ก็ควางเหมือนกันแต่ฝั่งนี้เป็นควางตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยโอ้เปาพ่อเจออะไรข้างบนไก่มันทำอะไรอ่ะตอนนี้ทุกท่านเตรียมพบกับการแสดงไก่ไต่ลาวครับนี่ผมพร้อมจะโชว์แล้วนะครับโอ้ตัวกวางที่นี่เยอะมากเลยนะครับว้าวตัวนั่นน่ะตัวผู้ตัวนึงอ๋อใช่ตัวที่ไม่มีเข่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเมียส่วนตัวผู้อยู่ไหนนู่นตัวผู้รับเข่าอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเพื่อนๆมาพยายามรับเข่าตัวเองอยู่ครับเห็นไหมเดี๋ยวพ่อเป็นเขาเรียกว่าเนื้อทรายครับเพื่อนๆอ๋อก็เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับพวกกวางแหละครับนี่เห็นไหมอันนี้คือลักษณะทั่วๆไปของมันส่วนใหญ่นะมันก็จะกินก้าใบไม้แล้วก็ผลไม้ไหนแมวนี่คือแมวป่าหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกเพราะว่าแมวมันอยู่ในกรงของกวางครับเพื่อนโอ้ตรงนี้มีควายตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ครับว้าวเฮ้ยเอาสกิปปี้ดีป่ะเนี่ยเฮ้ยอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตัวที่มันมีหัวออกมาจากชักโครกอะทำไงอะหนีดิไปเนี่ยมันมาแล้วมันลอยมาไปครับตอนนี้เราไปซื้ออาหารมาแล้วนะนี่ก็มีผักบุ้งครับมีแตงกวาแล้วก็มีข้าวครับผักบุ้งนี้ก็จะให้พวกกวางแล้วก็เนื้อทรายครับส่วนแตงกวาก็เหมือนกันให้ได้เสร็จแล้วอันนั้นเอาไว้ให้อะไรครับเอาไว้ให้ไก่กับนกครับเพื่อนๆโอเคนี่ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาผักบุ้งมาครับดูแพะมารอแล้วเนี่ยครับตอนนี้เรามาให้แพะก่อนนะเพื่อนดูดิโอ้ยแพะน่ารักอ่ะกินกันใหญ่เลยยำเจ้าเปล่าแบ่งฉันมั่งฉันยังไม่ได้กินเลยนะโอ้ยชูคอกันหน้าสลอนเลยโอเคกินกันใหญ่เลยจับได้ครับว้าวเยอะอะโอ้ข้างในอันนี้ก็มีหลายตัวเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นแพะนะเห็นไหมเป็นแพะครับโอ้แพะนี่ว้าวสองตัวนี้มันกินใหญ่เลยอะแต่พ่อชอบตัวนี้ที่สุดเลยอะมันตัวใหญ่มากเลยอะดูดิแล้วดูเขามันดิมันจะควิดเราไหมเนี่ยอ๋อมันอยู่ในกรงเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเลี้ยงแพะเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวตัวถัดไปเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงกวางกันบ้างโอ้กวางตัวเล็กฮึบเอาเลยกินเลยเจ้ากวางจะเป่าเกือบหล่นครับนี่ครับโอ้นี่คือท่าเลี้ยงกวางครับตัวนู้นมันจ้องมองเราอยู่บอกว่าให้ฉันบ้างสิเจ้าเปาให้ฉันบ้างสิมาเร็วมันไม่เอาไปเอาตัวพ่อมันอยู่ตรงนู้นอะเขายาวอะโอ้เดี๋ยวนกมาเดี๋ยวเรามีอาหารนกด้วยนะนี่อาหารนกกับอาหารไก่ของเราครับเดี๋ยวเราเลี้ยงกวางให้เสร็จก่อนครับกินเลยเจ้ากวางมันใส่หัวไม่เอาเจ้าเปล่ากินก็ได้โอ้ดูดิ
เพื่อนๆตัวนี้ใหญ่มากเลยอะดูเขามันดิแหลมคมเนี่ยให้หมดเลยเหรอโอ้แล้วมันจะกินหมดไหมเนี่ยฮึบเอาลึกๆหน่อยเจ้าเปาลึกๆหน่อยฉันดึงไม่ถึงโอ้ตัวเข้าไปครับตัวเข้าไปเราให้อาหารกวางหมดแล้วผลไม้ใช่ก็กวางก็จะกินพวกผลไม้แล้วก็กินพวกผักก็กินได้ครับเป็นไงอร่อยไหมอร่อยมากเรากำลังจะเลี้ยงนกพิราบครับตอนนี้เจ้าเปาถูกลุมแล้วโอ้ยมากันเต็มมากเจ้าเปาดูดิโอ้เป็นไงเพื่อนๆนกพิราบมาเยอะมากเลยนะมาเลยชุ่งโอ้โหมากันตึมครับเพื่อนๆโอ้เยอะมากอะโอ้เจ้าเปาเทไปแล้วครับโอ้โหไก่ก็มาครับตอนนี้ไก่ก็มาโอ้โหเจ้าเปาก็เต้นไปนกพิราบก็กินกันไปครับโอ้ยตอนนี้มากันเยอะครับโอ้โหจิกกันใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับเราตามไปดูใกล้ๆกันครับนี่ดูโอ้ยไอ้เจ้าไก่อย่าแย่งเพื่อนดิโอ้ดูโอ้โหมันตีกันครับโอ้โหเพียบนี่ดูพอไม่ได้เพลย์ภาพให้เร็วนะแต่ดูหัวมันดิกระดกโอ้โหเยอะมากครับดูเจ้าเปาดิเจ้าเปานี่ก็เต้นไปครับแล้วก็เลี้ยงนกไปครับไก่นะให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมไก่ครับแล้วก็นกพิราบดูกันใกล้ๆเลยครับว้าวนะไอ้นกพิราบเลยเพื่อนตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยดูดิโอ้ตอนนี้ฉันเข้าแถวกินกันแล้วนะอร่อยจังเลยขอบคุณมากเลยเจ้าเปาฉันกินกันหมดเลยโอเคนี่จับได้ต้องจับเบาๆครับนี่เราก็อยู่ใกล้ๆเลยนะเห็นไหมเลี้ยงกันแบบว่าติดกันเลยอ่ะโอ้โหโนนส่วนเจ้าเปาครับเพลินแล้วครับไปอยู่ในฝูงนกพิราบครับแย่แล้วเจ้าเปาไซเลนเฮดมาหนีมาก่อนเร็วหนีมาหาพ่อเร็วเจ้าเปาเร็วหนีมาเร็วเจ้าเปามันตามมาแล้วเกือบไปนี่ไงเจ้าเปาสกิปปี้ดี้อ่ะลอยมาแล้วอันนี้สกิปปี้ดี้ครับลอยไปลอยมาแถวนี้ครับเพื่อนดูดิมันลอยไปลอยมาครับไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อนี่อันนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกครับนี่ไงมาอ่านดูนะมันจะกินพวกหญ้าเมล็ดพืชฟางข้าวผักใบเขียวและพืชชนิดต่างๆนี่อยู่ข้างบนเต็มเลยนะนกหงส์หยกอ่ะโอ้เพียบเลยอ่ะดูดิร้องกันให้จิบเลยถัดไปที่เราจะไปดูครับก็คือนกยุงครับเพื่อนๆจริงๆด้วยนี่นกยุงครับเห็นไหมนี่ดูหัวมันดิมีหลายตัวนะมีตัวอื่นด้วยเดี๋ยวพาไปดูครับนี่อันนี้ก็จะเป็นนกยุงเหมือนกันนะครับนู่นจะเป็นตัวผู้ครับหางยาวๆตรงเนี้ยส่วนเจ้าเปาครับไปนู่นแล้วครับไปกรงนกใหญ่ครับเพื่อนๆไปดูนี่ตัวนี้ดูสิสีสวยนะเห็นไหมแล้วก็มีอีกตัวนึงแล้วก็มีตัวนี้ครับตัวใหญ่ครับโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่จริงครับมันล้มเลยเปาไอตัวใหญ่อะเรียกว่าคาโซวาลีใช่เนี่ยไหนอันนี้น่าจะเป็นตัวนาคครับเดี๋ยวพาไปดูว่าตัวนาคอยู่ไหนน่าจะอยู่นี่ไงขึ้นมาแล้วนี่ไงว้าวดูมันว่ายน้ำเก่งมากเลยดูเอาไปดูฝั่งนู้นครับว่ามีตัวนาคไหมตัวนี้มีไหมเงียบ มันอยู่แต่ฝั่งนู้นนะเพื่อนๆเนี่ยตัวนาคอยู่ฝั่งนี้ อันนั้นจะเป็นนกเอี้ยงครับนี่ไงบินไปแล้วเป็นลูกออสเหรอเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับโอ้โหมีลูกออสเพียบเลยครับนี่เดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆดูนะแล้วจริงๆเขาไม่ได้เลี้ยงนะเนี่ยมันน่าจะเป็นคางคกหรือว่าอึ่งอ่างอ่ะมาปล่อยลูกไว้ในนี้เต็มเลยครับเป็นลูกออสครับเป็นรถไฟโบราณหรือเปล่าเนี่ยเป็นรถบดเหรอใช่คันใหญ่มากเลยอ่ะโอ้นี่ตรงนี้จะเป็นกรงห่านครับนี่ไง
โอ้ห่านเพียบเลยแล้วนั้นกรงอะไรอ่ะอ๋อนี่มีเต่าเหรอเต่าโผล่หัวมาเราว่าเราไปทางนู้นเฮ้ยเหมือนปลาช่อนอเมซอนนี่เพื่อนๆว้าวเป็นเต่าหับนะครับเพื่อนๆนะก็กินพวกพืชผักผลไม้ปลาหอยกุ้งกินได้หมดเลยเดี๋ยวดูว่ากินอันนี้ไหมกินแตงไหมกินแตงไหมมาเลยดูดิกินไหมกินไหมแล้วมันจะงับได้ไหมเนี่ยมากันเต็มมากันเต็มมันเหมือนอึ่งอ่างอ่ะมันกินแล้วอ่ะมันงับไปทั้งอันเลยอ่ะโอ้ยกินกันใหญ่เลยอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อครับดูเพื่อนๆนกตัวนี้นะมันแบบว่านิ่งมากเลยไปอย่าไปใกล้มันมากเดี๋ยวมันหนีดูเพื่อนๆมันอยู่เฉยๆให้เราดูเลยอะแต่ในลักษณะมันเหมือนพวกนกกระยางครับ พ่อมาดูขามันสิ โอ้ยขามันเป็นสีอะไรอะ เขียว เขียวเลย เขียวกินได้ โอ้อันนี้ก็จะมีพวกไก่ป่าครับไก่เถื่อนนี่เห็นไหมไก่เพียบเลยนี่เห็นไหมนี่แล้วเจ้าเปาก็จะไปดูลิงนะไปตามเจ้าเปาไปครับ Okay. โอ้นี่ดูดิตัวนี้น่าจะเป็นชะนีมั้งเนี่ย Yes. ใช่ครับตรงนี้เป็นชะนีครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ดูตัวนี้สิ ชะนี ถ้าดูตัวนี้ อ๋อตัวนี้ก็ชะนีเหมือนกันครับนี่ดูชะนีครับโอ้โห ไม่ใช่ชะนี เนี่ยตัวนี้เป็นชะนีครับเนี่ยเห็นไหมนี่มันเขียนอยู่เนี่ยเปามาอ่านเดี๋ยวเปามาอ่านชออะ ชาน ออี นี่ อ่านว่า ชะนี ใช่ตัวนี้เป็นชะนีครับ แต่มันไม่มี นี่ทำไมดูมันน่าเศร้าจังเลยอ่ะโอ้โหฉันไม่มีอาหารกินเลยนะเนี่ย พ่อดูตัวนั้นมันไม่มีลูก ใช่ตัวนั้นตัวดำมุ่มเลยครับมองไม่เห็นเจ้าเปาบอกว่าโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆโอ้อันนี้ก็ลิงครับอันนี้จะเป็นลิงวอกครับลิงวอก Yes. โอ้ดูหน้ามันดินี่ลิงวอกอยู่นี่ครับคุณแม่ซุ่มดูตัวอะไรอยู่อุ้ยจระเข้ครับเพื่อนๆตัวนี้ตัวอะไรครับตัวนี้เดี๋ยวพาเจ้าเปาจะพาไปหาตัวอื่นนี่ครับโอ้จระเข้มีกี่ตัวพอเห็นนะมันอยู่ในน้ำด้วยเจ้าเปาเจอแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นจระเข้น้ำจืดเหมือนกันอยู่ในกรงนี้ แต่ว่าตัวนี้มันมุดอยู่ในน้ำครับ Yes. ตัวนี้จะเป็นเก้งครับเดี๋ยวไปดูเก้งนี่จะเป็นเก้งครับจะซูมให้ดูนี่อันนี้เก้งอ่ะไปดูครับ Wow. ไปดูข้างบนนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะมีไหมมีตัวอะไรไหมอ๋อมีกวางเหมือนกัน Yes. อยู่ตรงนี้เพื่อนๆกวางครับนี่เห็นไหม ก็ความ Wow. อ่ะไปดูตัวถัดไปครับตัวนี้คือแม่นครับเพื่อนๆแม่นใหญ่แผงคอยาวดูดิแม่นเนี่ยนะมันสามารถทำอะไรได้เจ้าเปา กิน โอ้ขนมันอะแหลมมากเลยนะเพื่อนๆอันเนี้ย Yes. แต่มีหลายตัวนะข้างในก็มีพวกแม่นก็จะกินพวกผลไม้เหมือนกันนะนี่ตัวถัดไปครับจะเป็นนกแกลบครับ Yes. นี่ นั่นไงนกแกะ ใช่ Wow. มีไหมอันนี้จะเป็นไก่ฟ้าหน้าแดงครับเฮ้ยดูตัวจริงมันจะหน้าแดงอย่างนี้ไหมเจ้าเปาหาดิ นั่นแหละ เฮ้ยจริงด้วยหน้ามันแดงแป๊ดเลยอะดูดิหน้ามันแดงแป๊ดเลยอะ Wow. เพื่อนๆอันนี้คือลิงปีศาจครับดูดิ ลิ้นยาวมากอะเฮ้ยเปาตัวนั้นปีศาจอะไรอะมาดูเฮ้ยปีศาจครับเพื่อนๆโอ้ยปีศาจมันมีนกตัวเล็กอยู่ครับมีนกหัวใจด้วย แล้วดู Yes. ใช่คนนั้นน่ะคนไม่ดีเลยครับยังรังแกสัตว์ครับเนี่ยพวกรังแกสัตว์ไม่น่ารักเลยที่นี่นะนอกจากมีสัตว์แล้วก็จะมีพวกสนามหญ้าให้วิ่งเล่นแบบนี้เลยครับ เด็กแบบวิ่งเล่นกันเพลินเลยครับ เจ้าเป่าก็วิ่งเล่นเพลินเลยครับก็มีน้องๆมาเที่ยวที่นี่กันหลายคนนะแล้วก็วิ่งเล่นกันแบบสนุกสนานเลยครับเป่าก็วิ่งเล่นเพลินเลยครับไปแล้วเฮ้ยเซเลนเฮดอะมาพร้อมกับสกิปปิดี้เลยทุกคนดูนี่ก็ดูไปแล้วเอ็กซ์เซเลนเฮดไปแล้ว
อ่ะโอเคครับฝากบอกเพื่อนๆว่าก ดไลค์กดแชร์ช่องปาซารี่ด้วยนะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องปอซอนี้ด้วยนะลงไม่ได้แล้วทำยังไงดี Oh no!